วันนี้นะคะเราเดินทางกันไปที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีกันค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเดินทางมาประมาณ2ชั่วโมงนะคะจากกรุงเทพตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแสมสารนะคะและตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูของสดๆในตลาดกันว่ามีอะไรบ้างตามดูกันเลยค่ะในตลาดแสมสารนะคะจะมีของสดมากมายจากทะเลนะคะให้เราเลือกสรรไม่ว่าจะเป็นนะคะหอยบิดหอยนางรมนะคะปลาหมึกนะคะหรือว่าจะเป็นปลากระพงนะคะทุกอย่างเราสามารถเลือกแล้วก็ชั่งกิโลได้เลยนะคะหอยหวานนะคะและที่สำคัญนะคะบางร้านนะคะสามารถที่จะลวกนึ่งแล้วก็ย่างให้เราได้ฟรีๆเลยนะคะมีทั้งกุ้งขาวแมงดาทะเลกั้งนะคะเยอะไปหมดเลยแล้วก็มีหลากหลายร้านให้เราได้เลือกซื้อและอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยกับการมาสัตหีบนั่นก็คือการดำน้ำตื้นค่ะตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ท่าเรือหมาจอเรียบร้อยแล้วนะคะเรากำลังเดินทางเพื่อไปขึ้นเรือข้ามไปยังเกาะแสมสารค่ะทุกคนการเดินทางจากท่าเรือหมาจอไปยังเกาะแสมสารนะคะเราทุกคนก็ต้องซื้อตั๋วนะคะราคา300 บาทสำหรับผู้ใหญ่และ220 บาทสำหรับเด็กนะคะเป็นค่าเรือสำหรับไปกลับแล้วนะคะและเราใช้ระยะเวลาเพียงแค่15 นาทีนะคะจากฝั่งไปยังเกาะแสมสารเมื่อเราขึ้นมาถึงที่เกาะแสมสารนะคะเราก็จะได้พบกับพี่ทหารนะคะที่มาคอยต้อนรับแล้วก็ให้คำแนะนำเราในกิจกรรมที่จะทำได้บนเกาะแสมสารนะคะและเส้นทางศึกษาธรรมชาติและสำหรับใครที่ต้องการทำกิจกรรมดำน้ำตื้นนะคะก็จะต้องมีค่าเช่าอุปกรณ์นะคะหน้ากากและ snorkel นะคะแล้วก็ชูชีพ50 บาทค่ะและเมื่อเราดำน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็นั่งรถต่อกันไปที่หาดลูกลมนะคะเป็นหาดที่มีทรายขาวนะคะเราสามารถพายเรือคายักนะคะหรือนั่งเรือท้องกระจกออกไปชมความงามของปะการังแบบที่ตัวเราไม่ต้องเปียกเลยและค่าบริการของการนั่งเรือท้องกระจกนะคะก็เพียงแค่ท่านละ20 บาทนะคะเพื่อที่จะไปชมความงามของท้องทะเลผ่านกระจกของท้องเรือนะคะที่เกาะหมึกค่ะ